60 ชั่วโมงบนเรือขนรถบรรทุกค่ะHow was yours? Wow! Like a party! เย้ หลังจากนี้60 ชั่วโมงของมินจะไม่เหมือนเดิมเย็นวันนี้นะคะเรากำลังพยายามจะข้ามทะเลดำนะด้วยเรือบรรทุกสินค้าเรือบรรทุกรถบรรทุกที่เรียกว่าเป็นเฟอร์รี่เนี่ยนะคะโดยใช้เวลาทั้งหมด60 ชั่วโมงข้ามจากจอร์เจียไปที่บูการีค่ะโดยก่อนอื่นต้องไปลุ้นว่าจะมีที่ให้เราไปไหมนะเพราะว่าเขาจะให้ที่นอนกับคนขับรถบรรทุกก่อนนะคะดังนั้นคนที่ไม่ได้ขับรถบรรทุกกับเราก็คือต้องไปรอที่เหลือเมื่อวานไปมาแล้วรอบนึงแต่ว่าออฟฟิศปิดค่ะส่วนวันนี้เป็นวันเรือออกนะก็เขาให้ไปรอประมาณแบบเวลา5 โมง 6 โมงไงไปดูว่ามีที่เหลือไหมแล้วก็ที่นี่ไม่มีเบอร์ติดต่อด้วยมือมีแต่เบอร์ติดต่อด้วยเท้า คือต้องเดินไปถามแล้วนั้นไม่มีเบอร์อะไรทั้งนั้นออฟฟิศอยู่ตรงแถวๆนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเพราะว่าถ้าไม่ได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่ลำนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเหมือนกันนะโอ้ยังไม่ได้คิดเลยค่ะยากเหมือนกันนะเนี่ยจริงๆตอนนี้เมืองที่มินอยู่อ่ะคือชื่อบาตูมีนะมันก็เป็นเมืองที่น่ารักมากเลยแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเหมือนมาจากรัสเซียเราสลบไปอ่ะคือเราเช็คตารางเรือแล้วก็พบว่าเรือที่เนี่ยมันจะมีทุกแบบ2 อาทิตย์ออกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยรีบจากรัสเซียรีบข้ามมาตรงนี้เลยแล้วก็รถอ่ะตอนแรกที่คิดว่าจะเดินทางแค่แบบออก9 โมงถึง2 ทุ่มกันว่าออก9 โมงถึงตี 2อะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยว่าเบลอค่ะเบลอค่ะก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะก็เนี่ยอุ้ยออฟฟิศเปิดแล้วค่ะนี่คือออฟฟิศค่ะทุกคนเมื่อวานมาแล้วปิดวันนี้ประตูเปิดค่ะฮัลโหลคนอยู่เลย Hi. Hi. Is there like a ticket to go to Burgas. Burgas? Have you booked the place or no? They said I cannot book. I just can come and ask for it. Wait a minute. Where are you from? Thailand. Thailand. I have You need visa? I have Schengen visa. You are alone? Alone, yes. No car, no motorbike, no nothing? Nothing. Okay, fine. Okay, I'll ask now. Thank you so much. Hello. I want to know the house. ได้เบอร์ติดต่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่าให้โทรอีก2 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรือมาช้ายังมาไม่ถึงเลยนะก็ไม่แน่ใจว่าเรือจะได้ออกกี่โมงอาจจะเที่ยงคืนอาจจะหลังจากนั้นก็ได้นะก็ไม่รู้ว่ามีที่ด้วยไหมก็เดี๋ยวเอาไงเราไปนั่งรอกันนะคะนี่กำลังจะโทรศัพท์หาคุณเอ็มซาแล้วนะคะไม่รู้ว่ามีไหมเพราะว่าส่ง WhatsApp ไปไม่ตอบเลย Hello Hi Hello. Hi so I would like to call and ask if it is possible to get a place on the ferry for one person Where are you? in Batumi at the moment Okay, wait and I will come. The what? Just a second. Can you help me? Just a second. Just a second. Okay, I will call you. I will call you. Daniel, Taurek Autanucho? Hello. Keswikiem. Gazmoreko. Got it. Oh, He just said that he will call you back. okay. I don't understand.
ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ โทรรอบที่ 2 น้องลิซซี่ที่รีเซพชันช่วยโทรให้ Hi So we're trying to reach this guy, but I don't think he wants this girl. So he's not answering. Aber Rodis ist You want to leave today, right? Yeah. The rest from that Aswa by boat. Yeah. Is there any other way? Let me see. Ari, თქვენ ბიგავთ ახლა? ანუ რის არის შესაძლებელი წასვლა?ไม่เข้าใจเลยค่ะ เขาถามว่าเราอยากจะไปวันนี้ใช่ไหมมีเรือวันอื่นด้วยเหรอ So what he said basically was, so I think he's offering a board, which is like a transit for the cars and the containers and Yeah. and he said like if you have a car, he can take your car, but not you. Then he will have the last answer by the time of 9 or 10 Okay. p.m. Okay. Yeah. This GoPro. Yes. You know. ตอนนี้4 ทุ่มอะยังไม่ได้คำตอบอะไรทั้งสิ้น โทรไปถามเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวอีกชั่วโมงนึงโทรมาใหม่ ถามเขาว่าเรือจะออกประมาณกี่โมงคะบอกว่าออกเช้าอ่ะเธอก็เลยเนี่ยเช็คอินเข้าโรงแรมเอาจริงมีความเครียดประมาณหนึ่งเมื่อเช้าจนลากมาตอนเย็นๆอะมันแบบมันจะยังไงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือปล่อยไหลแหละก็ตอนนี้เวลาตี 1ค่ะแล้วเขาก็เพิ่งติดต่อกับreception ของโรงแรมที่มินอยู่อะว่าบอกว่าให้มินแพ็คของแล้วก็มาได้เลยเดี๋ยวนี้เลยโอเคซึ่งเขาบอกว่าสถานที่ขึ้นอยู่ใต้สะพานซึ่งมินไม่รู้ว่าใต้สะพานไหนแต่เดี๋ยวก็เก็บของไปก่อนเลยค่ะที่เขาบอกปุบปับก็ไม่คิดว่าปุบปับขนาดนี้เดี๋ยวเราขึ้นแท็กซี่ไปเลยโอเคนะคะทุกคนพอร์ตอยู่ข้างหน้าค่ะไปไม่ไกลนะคะ ตอนนี้นั่งรอแท็กซี่นะคะเพื่อจะไปที่ท่าเรือทำสำเร็จแล้วทุกคนเราจะได้ขึ้นเรือสินค้าจากจอร์เจียไปบัลแกเรียแล้วเราทำสำเร็จแล้วตื่นเต้นถึงแล้วเขาบอกว่าใต้สะพานครับให้เขาคุยโทรศัพท์ให้ค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ მოვიყვანე ეს ხო საიდანაც მანქანები გამოყო ნუ ტვირთი გამოდის იქ მოვიყვანე ხო იმ შლამ เราจะพามันไปเดินไปที่พอร์ตนะคะว้าว so many trucks เราก็จะใช้เวลาอีก60 ชั่วโมงอยู่กับพี่ๆคนขับรถบรรทุกนี่แหละค่ะอยู่ตรงนู้นค่ะเดินตามป้ายรีเซพชันไปเรื่อยๆนะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นเรืออะไรแบบนี้นะThank you. Spasiba. Reception lah. Ini น่าจะเป็นห้องนอนนะคะแอร์ยังเจี๊ยบเลย Reception here? ცოტა Этот бармен ходит, дай мне одну виноградную фанту. First name and surname.
This and this. Name, surname. Yeah. And this. No bicycle, no anything. My food, Yeah, by foot. 220 euro. Okay, just a second. 220 euros. And the room is this or this? The room is straight there. Okay. Okay, thank you so much. ได้กุญแจมาแล้วค่ะ 301 เราไปดูห้องกันดีกว่า 302 301 ค่ะทุกคน ไม่รู้ต้องแชร์กับใครหรือเปล่านะคะ เพราะเขาบอกว่าบางทีอ่านในกฎเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาแล้วมันก็คือแชร์รวมกันหมดเลย ผู้หญิงผู้ชายไม่นับ ก็หวังว่าจะได้นอนคนเดียว ในห้องพักนะคะ ก็จะมีหน้าต่างออกไปที่เด็กข้างหน้าด้วยค่ะ เจ๋งมากเลย แต่ก็มีม่านปิดให้ด้วยนะ มีไฟ นี่ไฟส่วนตัว แล้วก็ระวางขวดน้ำเอ้ยเจ๋ง ที่เตียงนะคะเขาก็จะมีเตียงให้ด้วยอุ๊ยมีคนมาเคาะห้องแป๊บนึงค่ะ มีเพื่อนร่วมห้อง2 คนนะคะ คือคุณโทนี่แล้วก็คุณวาร์นานะคะ เป็นคนขับรถบรรทุกที่ขับจากที่นี่เดี๋ยวจะไปที่เมืองสตราลาโกซาเนี่ย Jedna gora. สตาลาโกราคุณโทนี่ค่ะ แล้วภรรยาอาบน้ำอยู่ค่ะ นี่คือห้องอาหารนะคะ อันนี้เป็นห้องสูบบุหรี่โดยเฉพาะค่ะ กินหุยๆเลยนะคะพวกสูบบุหรี่เลยกันที่นี่นะเดินออกมาตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนนั่งเล่นตรงนี้ ให้คนออกมานั่งชิลได้นะคะ แล้วก็นี่เป็นเรือแบบเหมือนเรือชูชีพแบบเรือกู้ภัย นี่ก็เป็นเรือกู้ภัยค่ะ อากาศตอนกลางคืนดีมากเลยนะ เย็นมากเลยค่ะ แต่เขาบอกว่า Black Sea เนี่ยนะ ก็ปราบเซียนเหมือนกัน เพราะว่าคลื่นลมบางทีก็ค่อนข้างแรงอะโดยสมัยก่อนในสมัยกรีกเนี่ยเขาก็ตั้งชื่อ Black Sea ว่าเป็น inhospitable sea ก็คือเป็นทะเลที่แบบเหมือนโหดร้ายรุนแรงไม่ต้อนรับผู้คนนะคะ แล้วต่อมาในสมัยก็จากออตโตมันเขาถึงเปลี่ยนมาชื่อ Black Sea ตามสีของทะเลนะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Black Sea มากมายนะคะทั้ง ด้านประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์แล้วก็ geopolitics ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองด้วย เพราะว่าณปัจจุบันอาจจะไม่รู้แต่ว่าที่นี่คือเหมือนเอพิเซนเตอร์ของความขัดแย้ง ที่มันรุนแรงอยู่ตรงนี้เลยอะของรัสเซียยูเครนใครมีอะไรคือ อยู่ในแบล็กซีหมดเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวไว้มินจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังนะมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะอยากให้ได้รู้ ตอนนี้เราเดินดูวิวเมืองบูร์กัสปัตตูมีตอนกลางคืนกันก่อนปัตตูมียามค่ำคืนค่ะเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำกันค่ะเพราะว่ากำลังจะอาบน้ำเฮ้ยโอเคมากเลยนะคะนี่มีโถห้องน้ำมีอ่างล้างมือมีพวกแบบสบู่แชมพูอะไรให้หมดเลยดูสิเนี่ยมีฝักบัวค่ะมีน้ำอุ่นด้วย
เคยคิดเลยว่าในเรือแบบขนส่งสินค้ามันจะมีห้องให้อยู่สบายแบบเนี้ยค่ะไม่อาบน้ำดีกว่าเราจะไปนอนปุ๊บตอนนี้8 โมงเช้านะคะ เรือยังไม่ออกนะคะ เขายังโหลดกันอยู่เลย อาหารมาแล้วค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ อาหารมื้อแรกYogurt? Yeah? Yeah, this one is yogurt. Sorry. ปกติบนเรือเนี่ยก็จะมีแต่ผู้ชายเป็นหลักเพราะว่าเป็นคนขับรถบรรทุกอะค่ะแต่ว่าโชคดีมากที่เพื่อนร่วมห้องมินเนี่ยเขาเป็นคนขับรถบรรทุกก็จริงแต่เขาพาภรรยามาด้วยก็เลยกลายว่ามีผู้หญิง2 คนรวมกับคุณป้าที่รีเซพชันก็เป็นผู้หญิง3 คนค่ะที่เหลือก็เป็นผู้ชายหมดเลยข้าวเช้านี้นะคะก็เป็นโยเกิร์ตแตงกวามะเขือเทศชีสค่ะแล้วก็มีขนมปัง 외가로 봐봐 고구서라 진으로 채워봐 어? 시나라 Thailand 아이라 Thailand yeah Daisuke what's your name Mint Mint 위탈리 Vitali 위탈리 Vitali nice to meet you 위탈리 คันนี้คือมิสเตอร์ทีมค่ะจากไอร์แลนด์นะคะอันนี้ก็เป็นทรัคไดรเวอร์ทั้งหลายค่ะ Any dolphins? Where is the dolphin? Is there a dolphin? Apparently you can see them from the boat once we get out. Okay Not yet Jellyfish. Is it เดี๋ยวก็เป็นถุงพลาสติกโอ้โหแมงกะพรุนล้วนในระหว่างที่เรือยังนิ่งอยู่แล้วก็ไม่มีคนอยู่ในเคบินของวินนะคะวินจะมาเล่าเรื่อง geopolitics หรือว่าเรื่องราวทางการเมืองของพื้นที่ทะเลดำให้ฟังค่ะทะเลดำเนี่ยจะล้อมรอบด้วยจอร์เจียตุรกีบูลแกเรียโรมาเนียยูเครนแล้วก็รัสเซียค่ะโดยพื้นที่นี้ถือว่าเป็นเส้นทางส่งสินค้าสำคัญสำหรับหลายๆประเทศที่มันไม่มีทางออกสู่ทะเลหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยดูจากแผนที่ทะเลดำมันมีทางออกสู่ทะเลด้วยหรอมันดูเป็นทะเลล็อกไม่ใช่หรอแต่ถ้าเราลองซูมดูค่ะมันจะมีทางออกผ่านช่องแคบบอสฟอรัสและดาราเนียลที่อยู่ที่ตุรกีเพื่อออกไปสู่ทะเลอีเจียนเชื่อมไปยังเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็สามารถออกไปสู่โลกได้ค่ะสำหรับเรือสินค้าเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกได้ตามปกติเลยนะแต่ถ้าเป็นเรือรบเมื่อไหร่ตุรกีจะมีสิทธิ์ให้หรือไม่ให้ผ่านเข้าออกในบริเวณนี้ก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามค่ะตุรกีจะมีอำนาจตัดสินใจว่าจะให้เรือรบหรือเรือสินค้าผ่านเข้าออกในบริเวณนี้ไหมสำหรับรัสเซียนะคะถึงแม้จะเป็นประเทศใหญ่มากแต่เขาไม่มีทางออกสู่ทะเลอุ่นค่ะถ้าดูบริเวณรอบๆด้านบนของรัสเซียนะคะก็จะเป็นทะเลที่แข็งในช่วงหน้าหนาวทำให้ไม่สามารถใช้ในทางพาณิชย์ได้เพราะมันก็ต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งแล้วก็มีราคาสูงค่ะดังนั้นทะเลดำเนี่ยคือท่าเรือผ่านน้ำอุ่นแห่งเดียวที่สามารถใช้ได้ตลอดปีของรัสเซียโดยท่าเรือน้ำอุ่นแห่งเดียวของรัสเซียเนี่ยนะคะที่ส่งผลต่อนโยบายต่างประเทศหลายๆอย่างของรัสเซียนะคือที่รัสเซียเนี่ยจะมีแม่น้ำสำคัญ2 สายที่ไหลลงสู่ทะเลอาร์ซอฟนะสายบนเนี่ยจะเป็นสายหลักก็จะค่อนข้างวุ่นวายยุ่งไปหมดคือมีเรือสินค้าผ่านมาเยอะมากสายที่2เนี่ยมาจากนอร์ทคอเคซัสทำให้บริเวณ2บริเวณเนี่ยรัสเซียเนี่ยเขาก็คือกุมไว้แน่นเลยทีนี้พอผ่านออกมาได้ที่ทะเลอาร์ซอฟเนี่ยเราก็จะเจอกับไครเมียแล้วก็มีช่องแคบเล็กๆนะคะผ่านสู่ทะเลดำ
ในช่วงสหภาพโซเวียตไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยอยู่ใต้การดูแลของรัสเซียแต่หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายเจ้าไครเมียเนี่ยก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของยูเครนค่ะให้นึกภาพปัจจุบันนะคะประเทศที่อยู่รอบๆทะเลดำทั้งหมดเนี่ยเป็นสมาชิกของนาโตทั้งจอร์เจียตุรกีบูลแกเรียแล้วก็มีฐานทัพทางอากาศของนาโตอยู่ที่คอนสแตนซาที่โรมาเนียด้วยค่ะดังนั้นพอมาถึงคราวยูเครนที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ EU สำหรับรัสเซียเนี่ยเหมือนถูกปิดล้อมทุกทางทั้งเส้นทางการค้าแล้วก็ความมั่นคงเหมือนถูกศัตรูมายืนล้อมบ้านค่ะทำให้ในปี 2014 เขาก็ตัดสินใจบุกยึดไครเมียแล้วก็ตั้งฐานทัพไว้ตรงนั้นพอนึกภาพถ้าไครเมียตกไปเป็นของฝ่ายตรงข้ามกับรัสเซียเนี่ยนะคะรัสเซียจะหมดสิทธิ์ปกป้องตัวเองในทะเลดำแล้วก็สูญเสียเส้นทางการค้าไปได้ง่ายๆเลยค่ะเหมือนอย่างในช่วงปี 2008 ที่จอร์เจียกำลังจะไปเข้าร่วมกับ EU เนี่ยนะคะรัสเซียก็ส่งกองทัพเข้าไปสร้างความวุ่นวายแล้วก็สามารถยึดเอาท่าเรือ4แห่งของจอร์เจียมาเป็นของตัวเองได้เลยค่ะปัจจุบันสถานการณ์ระหว่างยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยกำลังคุกรุ่นมากๆเลยนะตุรกีเองก็ทำหน้าที่เป็นตัวกลางบาลานซ์ทุกอย่างบอกเขาไม่ต้องการเห็นสงครามอยู่ในทะเลดำหรอกเพราะนี่คือพื้นที่การค้าของเขาดังนั้นนะคะตอนนี้เขาก็เลยจัดการปิดทางเข้าไม่ให้เรือรบของชาติไหนเข้ามาเลยเรือรบของรัสเซียที่มีอยู่ในทะเลดำสามารถอยู่ได้แต่จะส่งเข้ามาเพิ่มไม่ได้เพราะการที่ถ้านาโต้ส่งเข้ามารัสเซียส่งเข้ามาเพิ่มที่นี่เละเป็นโจกแน่ๆค่ะก็สามารถบอกได้เลยว่าในบริเวณทะเลดำเนี่ยมันคือ Game of Thrones เลยนะมันคือการคานอำนาจของมหาอำนาจต่างๆในบริเวณนั้นเลยค่ะก็คือครั้งนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่ทะเลดำนะแต่เราเดินทางอยู่ข้างล่างนะที่มีปัญหาเนี่ยคืออยู่ข้างบนค่ะถ้าเรือมันออกนะคะยังไม่ออกเลยค่ะในสุดตอนเที่ยงเรือก็ออกแล้วค่ะว้าไปแต่ละคนก็โทรถ่ายรูปอะไรกันนะคะเรือออกเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะข้ามจากจอร์เจียไปบูลแกเรียในเวลา60 ชั่วโมงบนเรือขนรถบรรทุกค่ะเที่ยงมาแล้วค่ะขนแน่นเหมือนเดิมเมนูวันนี้ค่ะทุกคนซุปมันฝรั่งกับมักกะโรนีเส้นๆแล้วก็มันฝรั่งกับเบอร์เกอร์นี่เบียร์มาแล้วСпасибо. Ама. Kaumar Jos! Hadi Elif, Kavumar Jos. Kaumar Jos! How Jos. Oh, thank you. With the white dal, with dali. Vitali. Yay! Huh? Oh my god! Oh my goodness! It's a pig. It's like a wow! Oh. It's a party! Oh wow! You're my friend, Vitali. You're my friend. You're my
You produce you provide booze and pink. Well, ทะเลดำที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะก็เกิดจากการผสมของน้ำจืดจากแม่น้ำหลายสายในยุโรปนะโดยสายใหญ่ๆก็อย่างเช่นแม่น้ำดานูบกับน้ำเค็มจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เข้ามาผ่านช่องแคบบอสฟอรัสและก็ดาร์ดาเนียลที่ตุรกีค่ะโดยความพิเศษของทะเลดำนะคะคือน้ำที่มันเข้ามามันไม่ผสมกันมันแบ่งเป็นชั้นๆจากเค็มน้อยไปสู่เค็มมากค่ะโดยความลึกหลังจาก150 เมตรลงไปอ่ะจะไม่มีออกซิเจนอยู่เลยแปลว่า 90% ของทะเลดำไม่มีออกซิเจนค่ะข้อดีของการไม่มีออกซิเจนคือประวัติศาสตร์ทุกอย่างที่จมลงใต้ก้นทะเลดำเนี่ยนะคะจะถูกเก็บไว้อย่างดีเหมือนกับเรืออายุ 2,400 ปีตั้งแต่สมัยกรีกที่ถูกค้นพบอยู่ใต้ทะเลดำแล้วก็ถือว่าเป็นเรือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ได้รับการค้นพบเลยค่ะเดี๋ยวบ่ายนี้มินจะนอนกลางวันซะหน่อยนะคะเพราะเมื่อคืนได้นอนแค่3 ชั่วโมงเองเนี่ยเสียงเริ่มเปลี่ยนละ การเดินทางรอบโลกครั้งนี้นะคะเหมือนเป็นมาราธอนอ่ะมันต้องคอยดูแลตัวเองซะหน่อยเพราะไม่งั้นทำไมเราก็จะต้องโทรหาช็อปประกันการเดินทางครั้งนี้นะคะมินก็ทำประกันการเดินทางรายปีกับ Shop Travel Buddy นะก่อนเดินทางเราจริงๆก็มีคุยกับเขาเยอะเหมือนกันเรื่องรายละเอียดต่างๆนะเพราะว่าอย่างการโบกรถโบกเรือเนี่ยมันประกันไม่ครอบคลุมเพราะถือว่ามันไม่ใช่เป็นเรือเชิงพาณิชย์แต่ว่าอย่างลำเนี้ยครอบคลุมนะคะและนอกจากนั้นมันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกอย่างประกันเดินทาง1 ปีมันจะครอบคลุมครั้งละ120 วันการมีประกันการเดินทางมันสำคัญมากถ้าเราเดินทางแบบไม่มีประกันการเดินทางเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์เล่นมือถือจกพุงแมวไปพร้อมๆกันโดยไม่ใส่หมวกกันน็อกนึกภาพไหมสนุกเข้าใจแต่ว่าเสี่ยงสูงมากแล้วพวกค่ารักษาพยาบาลต่างประเทศค่าส่งตัวกลับบ้านเอาคนมาดูแลมันแพงอะนะจะบอกว่าตอนนี้ Shop Travel Buddy เขามีแคมเปญว้าวชับด้วยนะต่อที่1คือลด 18% เมื่อซื้อแผนการเดินทางต่างประเทศนะคะต่อที่2นะคะเมื่อซื้อแผนประกันการเดินทางต่างประเทศเกิน500 บาทก็จะได้รับอีคูปองจากจาบักได้เลยนะได้เท่าไหร่นะขึ้นอยู่กับเบี้ยประกันแผนการเดินทางสูงสุด900 บาทค่ะโดยแคมเปญว้าวชับเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง15 มกราคมปีหน้าเลยนะเท่านี้ละค่ะไปนอนละไม่อยากใช้ประกันการเดินทางฉันต้องรักษาตัวเองเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะปาร์ตี้อ่ะทุกคนไม่ใช่ปาร์ตี้อ่ะอันนี้คือไวน์นะคะมันเหมือนแบบไวน์หมักเองอะค่ะ Where are you from? Samas. Wow, Where are you from? Thailand Samas 3019. โอ้ยนี่มันอะไรก็ไม่รู้ปาร์ตี้ตอนเย็นเลยคิ้วแบบโอ้คือซอสนะคะ How much? How much is How much is this? How much is How much is How Georgia? much is How much is Georgia. How much is Georgia How much is Sakartvelo?
กลับเข้ามาในห้องแล้วค่ะ เป็นวันที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์มากมายเลย เสียงหายเลย 1 วันพันเหตุการณ์จริงก็ ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าจะได้ว่าแบบเหมือนนั่งปาร์ตี้กับคนขับรถบรรทุกจอร์เจีย บนเรือขนส่งสินค้าเราไปได้สนุกกับเขาได้แบบ เหมือนแบ่งปันเวลาดีๆด้วยกันนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พูดภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะแล้วทุกคนก็จริงๆก็น่ารักมากๆมากๆมากๆเลยข้างนอกเสียงเพลงตีงดังเลยค่ะแบบหนีกลับเข้ามาละจะนอนแล้วค่ะ Good nightเช้าวันที่2นะคะเมื่อคืนหลับเต็มอิ่มมากเลยอะแบบปุ๊บแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีก็7 โมงเช้าเลย หลับไปประมาณ9 ชั่วโมงได้เหมือนพักผ่อนอะ ร่างกายต้องการการนอนนะคะตอนนี้ทุกคนก็มารอกินข้าวเช้ากันอยู่นะ ที่นี่มันจะมีตารางเวลานะคะ ก็กิน8 โมงเที่ยงแล้วก็6 โมงเย็นตามเวลาของโซเฟียนะของบูลแกเรียค่ะน่าเชื่อนะว่าอยู่บนเรือลำนี้เหมือนแบบได้พักผ่อนอะเหมือนไม่ต้องคิดอะไรเลยเดี๋ยวก็มีของกินเดี๋ยวก็เนี่ยที่นอนได้พักจริงดีมากเลยค่ะ What's your name? Russia. Rasha. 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 เราจะตามคุณราชาไปที่รถบรรทุกของเขานะคะ รถใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้มาดูรถของคุณราชามันล่ามเลย Wow this is so cool Our first time in this one. yeah wow This is my bed. This is my fridge. oh this is the fridge This is the second fridge in here. what do you mean second fridge okay There is a food. okay There are second there are like drinks, water, Okay. cola or something like this. it's like also cold Yes. what is the most important thing for a truck driver in this room In this room. In summer, of course, fridge, air condition, of course. okay And for me, good voice. good voice okay To, yes to music. yeah ดีค่ะ ดีค่ะ oh like a proper one Yes. proper one this is like an apartment Apart little. yeah little Apartment, apartment but little. that's amazing So it's really cozy though that's the phone no no, this is when you sleep, you can turn on from there air condition, heater in winter. so what do you carry in the cargo Now in the car is if you know basalt like this. basalt like rocks No, it's like that one. this Yeah. what is it It's after they will work with this, it's more higher than metal. what is it for like They normally are making how to say this
They are building for buildings. For buildings. Yes. Ah, so you carry this Yeah. from Georgia to where? From Georgia to Belgium. Belgium. How many days until Belgium? 10 days. Like, Driving. yeah. From the Bulgaria 10 days. And normally, like, how many hours you drive per day? Per day 9 hours only. How long Yes. have you been a truck driver? This is 5 years. What made you decide to be a truck driver? What? No jobs in our country. No job in Georgia. No, they are, but when you have a family, when you have to pay for rent, for house, for car, you need more money, of course, yes. So on this job there is not too much for this job, but normal salary How much would you get, like, per month doing per this month. job? Clean 1,500, 600 euros. But normal job in Georgia, how much would that pay? Like, if you, like, work in You know, hotels or... or 1,200 lari. Oh, so be a truck driver actually a good money. Yes. Because you're always away from home and your baby and everything. You know, yeah. this is a hard job. This is an easy job. What is the most important thing in your life? In my life, my family, of course, Why? because I love them very much. That's why I'm today here. I think every people have to think like this, and everything will be okay in life. It's good to be a dad, good husband or good wife. When you will go at home and the door will open your daughter or your dad or your kid and says, "How are you? I miss you," and they will hug you, they will give you love. How many trucks are on this boat at the moment? At this moment, like 60. 60. Yes, and totally he can get 120 if it will be full. 120. If it will be full.วันนี้เป็นวันช้าๆวันหนึ่งนะก็ไม่มีอะไรอะเดี๋ยวก็รอกินข้าวเย็น คนอื่นๆบนเรือเขาก็สูบบุหรี่อะไรกันเล่นเกมดูทีวีกันค่ะชีวิตบนเรือประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมากตอนนี้เรือหยุดนะคะเพราะว่าเรือลำนั้นนะคะเขาจะมาเติมน้ำมันกลางทะเลโดยปกติอะเรือลำเนี้ยเขาจะไปเติมน้ำมันที่ตุรกีก่อนเข้าบูลแกเรียค่ะเพราะคิดว่าน้ำมันน่าจะถูกกว่า แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขามาเติมกลางทะเลเลยอะเอาเรือมาเติมเนี่ยกลางทะเลอย่างนี้เลยก็เลยหยุดเรือก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่ามันปลอดภัยมากกว่ากับท่าเรือ แต่กับคนบนเรือไม่รู้ฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจยังไงก็ไม่รู้ค่ะนี่คือเรือน้ำมันนะนี่คือเรือเราเรือน้ำมันนี่ดีว่าคนรอดูกันเต็มเลย ตอนนี้เขาปล่อยน้ำมันเข้าไปแล้วนะคะก็จะใช้เวลาทั้งหมด3 ชั่วโมงในการเติมค่ะไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายบนเรือแล้วนะคะบอกเลยว่าเป็นเรือที่สนุกสุดๆไปเลยอะแบบเหนือความคาดหมายมากๆแล้วก็ทุกคนบนเรือคือน่ารักมากแม้จะมีบางคนน่ากลัวแต่ว่าส่วนใหญ่เลย 99% น่ารัก 1% น่ากลัวนิดหน่อยโอ้ยสนุกมากเลยค่ะถ้าใครผ่านมาเส้นทางนี้อยาก
เปิดประสบการณ์ว่าสดใหม่หาที่ไหนไม่ได้อีกต่อไปแล้วอีกน้องคนนี้แหละที่น่ากลัวทุกคนคนนี้แหละค่ะที่เขาน่ากลัวกับมินมากเขาน่ากลัวเดินเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวอีก60 กิโลเมตรก็จะถึงเบอร์กาแซนรอประมาณ4 ชั่วโมงนี่ค่ะเห็นฝั่งแล้วค่ะเกือบถึงแล้วใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรากำลังจะเข้าไปในอ่าวของบูลแกเรียนะคะข้างหลังมิ้นคือบูร์กาสพอร์ตแล้วนะคะในที่สุด60 ชั่วโมงอยู่บนเรือ ก็ครบแล้ว หลังจากนี้60 ชั่วโมงของมิ้นจะไม่เหมือนเดิมการเดินทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็รัดดาวค่ะกับการพยายามโบกรถเที่ยวในบูลแกเรียนอร์ทมาซิโดเนียแล้วก็อาร์เมเนียรอค้นพบไปพร้อมๆกันนะไปด้วยกัน Okay, happy arriving? Oh yeah. Nice one. Good job. Yeah, so Can't believe. yeah. Oh. This ugly but happy. Wow, everyone just like, whoa. I feel it's cooler here. Colder. I know, it's a bit colder. ออกจากเรือแล้วค่ะสู่อิสรภาพเดี๋ยวขอเดินกันนะ เจอกันตอนต่อไปจ้า